แบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์เป็นแบตเตอรี่ใหม่ที่สามารถเก็บไฟได้มากกว่าแบตลิเธียมไอออนที่นิยมใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายในปัจจุบันโดยนักวิทยาศาสตร์ได้เคลมว่าแบตลิเธียมซัลเฟอร์นั้นสามารถจุพลังงานให้สมาร์ทโฟนใช้งานได้ยาวนานถึง5วันหรือทำให้รถยนต์ไฟฟ้า EV วิ่งได้ไกลถึง999.4 กิโลเมตรที่สำคัญครับแบตเตอรี่ตัวใหม่นี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าและสามารถผลิตได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆจริงๆแล้วเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มีการนำเสนอข่าวอยู่หลายครั้งในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าข่าวสารที่เกี่ยวกับพลังงานมักจะหายไปแบบนี้เสมอเนื่องจากว่ากระบวนการพัฒนาที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะพร้อมออกสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ที่ต้องแก้ไขให้เหมาะสมต่อการใช้งานหรือแม้แต่วิธีการผลิตในปริมาณมากเพื่อออกสู่ตลาดด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับจึงได้ทำให้เทคโนโลยีพลังงานใหม่ๆนั้นมักจะติดอยู่ในห้องแลบเสมอแต่ล่าสุดนะครับดูเหมือนจะมีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ที่มีเทคโนโลยีดังกล่าวได้มาถึงมหาวิทยาลัยโมนาชประเทศออสเตรเลียและนักวิทยาศาสตร์ของทางศูนย์วิจัยนั้นก็มีแผนที่จะทดสอบการใช้แบตใหม่นี้กับรถยนต์และโครงข่ายพลังงานแสงอาทิตย์ภายในปีนี้อย่างไรก็ตามนะครับกว่าเทคโนโลยีนี้จะพร้อมใช้งานก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่ถ้ามาเมื่อไหร่ก็คงจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลมากขึ้นอุปกรณ์ device ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็จะใช้ได้ยาวนานขึ้นชาร์จน้อยลงและจะทำให้สิ่งแวดล้อมโดยรวมนั้นดีขึ้นตามลำดับ